ครับ สวัสดีครับ กับผมนายวัชรพงษ์ โพไพร รหัสนิสิต 67012210013 นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะสัตวแพทยศาสตร์ สาขาสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้จะมานำเสนอวารสารเรื่อง Exploring Hyperglycemia Impact on Embryonic Development: Insight from Chicken Embryo Model วิธีวิจัย การทดลองจะใช้ไข่ไก่ปฏิสนธิบ่มที่อุณหภูมิ 37 องศา ความชื้น 49% การจัดกลุ่มจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน ได้แก่ กลุ่มการทดลองจะฉีดกลูโคสขนาด 0.2 มิลลิโมล และ 0.4 มิลลิโมล ผ่าน air sac กลุ่มควบคุมจะใช้ Vehicle Control ที่เป็นโซเดียมคลอไรด์ ความเข้มข้น 0.72% และ sham ที่เปิดแค่เปลือกไข่ไม่ฉีดสาร สำหรับการประเมินจะประเมินในวันที่ 5 โดยวัดระดับกลูโคสในของเหลวรอบตัวอ่อนและเลือด ตรวจการรอดชีวิตและความผิดปกติทางกายภาพของอวัยวะ ตรวจการแสดงออกของยีน IGF2 และ GAT1 ในตับโดย qPCR ตรวจสอบกิจวัตรของเอนไซม์ Superoxide Dismutase หรือ SOD เพื่อประเมิน Oxidative Stress ผลการวิจัย 1. ระดับกลูโคสเพิ่มขึ้นดังกราฟที่ 1 แสดงให้เห็นถึงปริมาณกลูโคสในของเหลวรอบตัวอ่อน เมื่อฉีด D-glucose ขนาด 0.2 มิลลิโมล จะมีปริมาณกลูโคสเพิ่มขึ้นเป็น 255.5 มิลลิกรัมเปอร์เดซิลิตร เมื่อฉีด D-glucose ขนาด 0.4 มิลลิโมล จะมีปริมาณกลูโคสเพิ่มขึ้นเป็น 330.9 มิลลิกรัมเปอร์เดซิลิตร กลูโคสในเลือดของตัวอ่อนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่มีนัยสำคัญ 2. การตายและความพิการ เมื่อฉีด D-glucose ขนาด 0.2 มิลลิโมล จะมีโอกาสพิการ 20.3% ตาย 63.9% เมื่อฉีด D-glucose ขนาด 0.4 มิลลิโมล มีโอกาสตายสูงถึง 83.4% ความผิดปกติที่มักพบ 1. Microcephaly 2. Ectopia cordis และ 3. Neural Tube Defect 3. การแสดงออกของยีน โดย IGF2 เพิ่มขึ้นแสดงถึงกลไกการชดเชยต่อกลูโคสที่สูงขึ้น GAT1 ลดลง ลดการนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ อาจกระตุ้นภาวะการขาดพลังงาน และ 4. ภาวะ Oxidative Stress SOD Activity ลดลง เกิด ROS สะสม ทำลายเซลล์พัฒนา สรุปผลการวิจัย 1.